วันนี้วันที่ 29 ธันวาคมนะคะอันนี้ไม่สบายใจเลยที่เมืองแกรนที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอก วันนี้เป็นงานฤดูหนาวของเมืองแกรนแม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัดผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตัวเป็นฆาตกรฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็นน่า